อร่อยทำอะไรเดี๋ยวจะรู้เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวจะรู้นะเดี๋ยวจะรู้เสร็จแล้วยังไม่เหลือทารุค่อยๆขยายไปง่ายๆเลยเหลืออีกขั้นตอนสุดท้ายแล้วขยายขนาดนี้13 มิลโอเคนี่เต็มที่แล้ว13 มิลต้องให้มันเล่นเลื่อนไปลุกให้แน่นอีกครั้งหนึ่งไปแข็งแรงเป็นถังปั๊มลมเครื่องปั๊มลมใช่ไหมถังของเครื่องปั๊มลมตอนนี้ทารุเสร็จแล้วทั้งหมดเรียบร้อยอันนี้ลองสายส่วนที่ใส่เนี่ยต้องตัดที่ลมเข้าจากข้างล่างนี้ต้องการอีกของโฮลโซใช่ไหมภาษาเกาหลีก็เหมือนกันดอกโฮลโซเนาะดอกโฮลโซจอเล็กนะของเกาหลีบอกว่าโฮลโซเหมือนกันโฮลโซ32 มิล2 มิลที่ผมใช้ตลอดตอนที่เกาหลีด้วยนี่อะไรกินขนมไม่เอาลุงสั่งกินเหรอไม่เอาลุงสั่งกินเหรอกินเองเหรอได้จริงไหมได้กินเหรอโอ้ใจดีพักสักนึงแล้วแต่นี่นะเหลือสุดท้ายใช่นี้ที่จริงเบอร์กี่ทำแต่
เริ่มถ่ายวิดีโอนะครับผมก็แสดงให้เฉยๆอีกครั้งแค่นี้พอแล้วสบายโอ้ทำดีแล้วมาปรับปรุงนะครับเต้า เต้าไฟฟ้าเอาเต้าใช่ไหมแล้วก็มาหาร้านเพิ่น เดี๋ยวยกน้ำมันย้ายไปดู ไม่เป็นไร ไปกัน อธิบายวิธีทำเนี่ยให้โชว์เพิ่มเกาหลี ขอบคุณครับ ดีมากเลย โอ้สวยโอ้เยี่ยมสวยได้ไหม ได้แหมทำให้สักอันนะแล้วก็ทับปลารับหม้อต้มความสูง2 อย่างโอ้สวยแล้วใช้อะไรใส่ข้างในน้ำมันนี่อ่ะ ไม่ใช่สายฟืนแล้วก็ให้ไหม้มองไฟ เพื่อนมันใช้ไอ้เนี่ยน้ำมันเครื่องเก่าอ๋อไม่ธรรมชาติ มันกินไม่ได้เนาะอย่างนั้นอันตรายเนาะไม่ชอบไม่เป็นธรรมชาติสวยจริงๆโอ้มีราคาในเลยถ้ามีคนเห็นเนี่ยทำตาม แล้วทำตามเหรอทำตามได้ใช่ไหมเราโพสต์ใน YouTube ก็มีคนทำตามไหมมีอ่ะ จริงๆเหรอน่าสนใจระดับ2 ยังแล้วอย่างนี้คืออะไรข้างในเป็นฟืนนะใส่ฟืนแล้วก็ใส่ฟืนติดไฟนี่วางต้มใช่ไหมให้อุ่นๆแล้วก็ใส่อย่างนี้แล้วก็ต้มน้ำต้มอะไรใช่ไหมหลายอย่างนี่2 อย่างเนาะ2 อย่างอันใหญ่นี่หม้อต้มไอ้น้องนี่ใหญ่ใช่ไหมแล้วก็ข้างในอันแรกใช่ไหมหม้อกาต้มน้ำกาแฟใช่ไหมไอเดียแบบนี้ใช่ไหมดีมากเนาะตอนแรกผมอาจจะตัดทิ้งไป
แต่ไฟใช่ไหมไม่ขึ้นใช่ไหมแต่ต้องแก้ไขนี้รู้ ไฟไม่ขึ้นมาแกขึ้นมา ใช่ อย่างนี้เราลองเข้ามาอย่างนี้ไม่ได้แก ไม่ใช่ ทำ ตั ตะ วนี้ เกียง ลมไม่ค่อยขึ้นเพราะว่านี่ปิดแล้วตัวนี้ก็ต้องรู้ที่นี่ด้วยเจาะรูนี่ที่นี่ด้วย อ๋อไฟมันโอ้อย่างนี้ต้องใส่ฟืนเยอะเนาะ ใช่ใส่ฟืนเยอะก็อาจจะ ไฟหน่อย ดับไป เออ ไม่เคยเร็วตัวนี้ก็อาจจะต้องเจาะรูอีกเนาะเพิ่มแล้วก็ที่นี่เนี่ยอาจจะเจาะรูที่นี่ใช่ไหมอาจจะสูงหน่อยดีกว่าสูงหน่อยเยอะเพราะว่าที่ อย่างนี้ไม่ต้องใช้มอเตอร์ลมเหรอ ไม่หมดก็ ฮะ ให้ธรรมชาติ ทำไมใช่ ที่นี่ก็เป็นระบาย ทางลมใช่ไหมทางอากาศใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวก็ต้มแล้วใช่ไหมอากาศเป็นร้อนใช่ไหมขึ้นมาที่นี่ให้ไหม้สองครั้งไหม้ที่นี่ แล้วก็ลงเข้ามาที่นี่ใช่ไหมให้ไหม้หมด อ๋อแต่นี่เท่าที่ดูเล็กไปแล้วเนาะ เรียบไป อา ต้อง กาศลมไม่เข้าเนาะ ไม่เข้าหน่อย ต้องมีตรงนี้ด้วยก่ะ ตรงนี้ด้วยเนี่ยรอบตัวทั้งหมดให้พอดีคิดว่าเนาะแกรู้เจอ ไอเดียดีอ่ะ ไอเดียดีใช่ไหม แล้วเมื่อกี้ในวัดแกฮะได้ขีดวัดไว้แก โมวันกับจินตนาการเนี่ย โอ้ จากสมอง มันจะเป๊ะอย่างนี้ ป้ากาไม่เอามา เออ ป้ากาไม่ได้เอามา ก็นึกว่ามันขีดเป็น ไม่เยอะก็นี่ผีมือนี่ โอ้ฝีมือ ฝีมือ ก็ยังว่าเมื่อ เป็นช่างชั้นนิดนึง ยังดูว่าเมื่อกี้ตรงนี้ได้เอาปากกาขีดเป็น ไม่ใช่นะ ไม่ เฉ ใช่ พาะ เหรอ เฉพาะตามสมอง โอ้ แค่นี้แหละเนาะแค่นี้ยังมาก ทำสีใหม่ โอ้ชีไม่ถึงขนาดนั้น พ่นใหม่สวย ไม่เดี๋ยวก็ไม่เปลี่ยนไม่แล้วก็อาจจะเป็นสีหายไป เป็น สีหายไปไม่เดี๋ยวจะร้อนสีหายไปหมด ไม่ทนความร้อนอ่ะ ดีเสร็จแล้ววันนี้สุดยอดวันนี้ทำเสร็จแล้วแม่อันเล็กอันใหญ่หม้อน้ำแล้วกาต้มน้ำกาแฟอันเล็กใส่ที่นี่แล้วก็อันใหญ่ใส่ที่นี่ให้ประโยชน์2 อย่างปกติก็ใส่ฟืนแล้วก็ให้ไหม้แล้วก็ใส่แบบนี้คนนี้จะรู้คนนี้จะทดลองปุ๊บเห็นไหมไม่เอาแค่นั้นแล้วเหรอ เมื่อกี้ใกล้ถึงชนะแล้วนะ ถ้าอยากอีกเลย อย่าเล่นไฟอันตรายห้ามไปไกลเนาะเล่นแถวนี้อ่ะ วางแล้วก็อย่าไปขึ้น นี่เนาะ
มเป็น